ต่อลงตู้นะครับชุดนี้ลั่นแน่นอนนะฮะเพราะว่าเราสามารถที่จะปรับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับจากคลิปก่อนหน้านี้นะฮะที่ผมแนะนำการต่อแอมป์จิ๋ว ZK1002T นะฮะต่อพ่วงกับแอมป์ขับซับ ZK6002 นะครับเป็นการต่อใช้งานไลน์เอาท์ของแอมป์จิ๋วบอร์ดหลักเนี่ยผ่านโมดูล High to Low นะฮะถือว่าเป็นการประยุกต์ใช้งานแอมป์จิ๋วบอร์ดเดิมนะฮะที่มีกำลังวัตต์น้อยๆนะครับสามารถที่จะต่อพ่วงได้กับแอมป์จิ๋วกำลังวัตต์สูงๆนะฮะในคลิปวิดีโอนี้นะฮะผมได้รับคำถามจากเพื่อนนักDIYนะฮะที่อยากจะให้ผมแนะนำการ modify ต่อสัญญาณซับอินนะครับเข้าแอมป์จิ๋วขับซับเนี่ยว่ามีวิธีการต่อยังไงนะครับเพราะว่าจะเป็นสายสัญญาณพิเศษนะฮะเราจะต้อง modify ต่อเอานะครับมาดูอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมนะครับเริ่มต้นที่สายสัญญาณนะครับสัญญาณเส้นนี้จะแถมมาด้วยกับแอมป์ขับซับนะครับซึ่งเป็นสายชีนคอนเนคเตอร์3พินนะครับเป็นสายสัญญาณสเตอริโอนะครับและอีกเส้นหนึ่งจะเป็นสายสัญญาณ RCA เข้า2ออก2เป็นแบบสเตอริโอแบบนี้นะครับที่ผมใช้งานเนี่ยผมจะทำการตัดสายสัญญาณออกนะฮะและก็จะนำมาต่อเข้ากับสาย3พินนะครับซึ่งผมเตรียมไว้แล้วนะฮะนั่นก็คือสายเส้นนี้นะครับนี่นะฮะฝั่งหนึ่งจะตัดแล้วก็เตรียมการต่อไว้แล้วนะครับนี่นะฮะทั้ง2เส้นนะครับ modify ต่อเสร็จแล้วนะครับฝั่งหนึ่งนะครับเป็นแจ็ค RCA เราก็จะเสียบออกจาก audio out ของตัวโมดูล High to Low นะครับและสายอีกด้านหนึ่งที่เป็นคอนเนคเตอร์3พินเราจะเสียบเข้า audio in ของบอร์ดแอมป์ขับซับ ZK6002 นะฮะท่านผู้ชมสามารถที่จะ modify นะครับหาสายสัญญาณที่ไม่ได้ใช้แล้วนะฮะเราก็มาตัดนะครับฝั่งหนึ่งก็จะเหลือแจ็คไว้เสียบเข้ากับAudio out ของตัวโมดูล High to Low หรือว่าจะเป็นปลีรถยนต์นะครับนี่นะฮะเพื่อที่จะเสียบเข้าเอาสัญญาณออกมาใช้นะครับและสายสัญญาณที่แถมมากับแอมป์ขับซับนะครับก็จะตัดออกนะครับฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเอาไว้เสียบกับ Input ของตัวแอมป์ขับซับนะครับนี่นะฮะและอีกฝั่งหนึ่งก็จะนำมาต่อนะครับกับอีกเส้นหนึ่งนะครับซึ่งสายสัญญาณเนี่ยเขาจะเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับสายสีแดงก็จะเป็น R channel นะครับสายสีขาวก็จะเป็น L channel หรือว่าเสียงด้านซ้ายนะครับและสายสีดำจะเป็นกราวของสัญญาณนะฮะก็จะแยกออกประมาณนี้นะครับสัญญาณมีแค่นี้นะครับเสียงด้านขวาเสียงด้านซ้ายแล้วก็กราวนะครับอีกเส้นหนึ่งก็เหมือนกันนะครับเขาจะเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับสายสีแดงเสียงด้านขวา R channel นะครับแล้วก็สายสีขาวเสียงด้านซ้าย L channel นะครับและสายชีนนะครับเขาจะเป็นชีนถักหุ้มมาแบบนี้นะครับของแต่ละเส้นผมก็นำมาตีเกลียวนะครับเข้าหากันนะครับให้เป็นเส้นเดียวกันนะฮะแล้วก็นำเอาท่อหดมาหุ้มนะครับเพื่อที่จะนำมาต่อเข้ากับอีกเส้นหนึ่งนะครับนี่นะฮะก็จะประมาณนี้นะครับต่อไปมาบัดกลีนะฮะผมจะเริ่มต้นที่สายกราวก่อนนะครับนี่นะฮะสายกราวก็จะต่อเข้ากับชีนถักของตัวแจ็ค3พินนะครับกราวสัญญาณเสร็จแล้วนะฮะเสียงด้านขวานะครับสายสีแดงนะฮะแล้วก็เสียงด้านซ้ายนะครับสายสีขาวนะครับ L channel ฮะนี่นะครับเสร็จแล้วก็ทำการหุ้มท่อหดให้เรียบร้อยนะฮะการต่อใช้งานก็จะถือว่าเป็นการสาธิตการต่อให้เห็นสายนะครับถ้าเกิดว่าใช้งานจริงผมก็จะหุ้มท่อหดทั้งหมดนะครับเวลาต่อใช้งานเราก็นำมาเสียบเข้ากับโมดูล High to Low แบบนี้นะฮะนี่นะครับฝั่งหนึ่งก็จะมาเข้า Input ของแอมป์ขับซับนะครับนี่นะครับนี่นะฮะหรือว่าเราจะนำมาใช้กับซับวูเฟอร์ออดิโอเอาท์ของตัวปลีรถยนต์นะครับแบบนี้นะฮะและยังสามารถที่จะไปเสียบเข้ากับสัญญาณไลน์เอาท์ของตัวปลีรถยนต์ได้อีกนะครับเพื่อที่จะขับลำโพงกลางแหลมนะครับก็อยู่ที่ไอเดียของการใช้งานนะครับว่าเราจะนำไปต่อกับอุปกรณ์ตัวไหนนะครับการต่อใช้งานก็จะประมาณนี้นะครับอย่างคลิปนี้นะฮะผมก็จะนำเอาไลน์เอาท์ที่ออกจาก High to Low นะครับมาเข้า AUX in ของตัวปลีรถยนต์นะครับแล้วก็ค่อยนำสายสัญญาณจากซับเอาท์นะครับมาเข้า Input ของแอมป์ขับซับ ZK6002 นะครับประมาณนี้ฮะส
แต่ถ้าเกิดว่าต่อลงตู้นะครับชุดนี้ลั่นแน่นอนนะฮะเพราะว่าเราสามารถที่จะปรับเพิ่มลดเสียงซับได้ที่ปรีรถยนต์นะครับตอนนี้ผมกำลังปรับแต่งตู้ซับอยู่นะครับเลยมาทดสอบลำโพงด้านนอกคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปสั้นๆนะครับในการ modify สัญญาณนะฮะตามคอมเมนต์ของเพื่อนนักดีไว้ที่คอมเมนต์เข้ามานะครับหวังว่าคลิปนี้ก็เป็นประโยชน์นะฮะยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับช่องแจ็คดีไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ